ลองจินตนาการดูนะครับว่าคุณเพิ่งได้รับผลตรวจสุขภาพประจำปีมา แล้วสายตาก็ไปสะดุดเข้ากับตัวเลขในแถบสีแดงที่มีดอกจันกำกับไว้ นั่นคือค่ากรดยูริก สิ่งแรกที่แล่นเข้ามาในหัวของคนส่วนใหญ่ หรือแม้แต่คำแนะนำที่เรามักได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือ สงสัยต้องเลิกกินไก่ หรือห้ามกินยอดผักแล้วล่ะ หลายคนเลือกตัดเมนูโปรดอย่างข้าวมันไก่ หรือไก่ทอดออกไปทันทีด้วยความกลัว แต่ผ่านไปไม่กี่สัปดาห์พอไปตรวจซ้ำหรือสังเกตอาการตัวเองทำไมตัวเลขนั้นถึงไม่ยอมลง หรือบางคนยังมีอาการตื้อๆตามข้อเหมือนเดิมนั่นเป็นเพราะเรากำลังสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็นด้วยความเข้าใจที่ยังไม่ครบถ้วนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปสวมวิญญาณนักสืบเพื่อไขรหัสร่างมนุษย์และดูว่าจริงๆแล้วในร่างกายเราเกิดอะไรขึ้นกันแน่เมื่อยูริกสูงขึ้นมาก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับตัวละครหลักที่ชื่อว่าพิวรีนกันก่อนครับถ้าเปรียบเทียบร่างกายเราเป็นเหมือนบ้านหลังใหญ่พิวรีนก็คืออิฐบล็อกที่เป็นโครงสร้างสำคัญของเซลล์ครับเมื่อเซลล์ในร่างกายมีการผลัดเปลี่ยนมีเซลล์เก่าที่ตายไปและมีเซลล์ใหม่เกิดขึ้นอิฐบล็อกเก่าๆหรือพิวรีนเหล่านี้ก็จะถูกส่งไปทำลายทิ้งที่ตับครับและผลลัพธ์ที่ได้จากการย่อยสลายพิวรีนในโรงงานที่ชื่อว่าตับนี่แหละครับคือสิ่งที่เราเรียกว่ากรดยูริกโดยปกติแล้วมันไม่ใช่สารพิษร้ายแรงนะครับในปริมาณที่พอเหมาะมันทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องหลอดเลือดของเราด้วยซ้ำเมื่อผลิตออกมาแล้วร่างกายก็จะส่งมันไปที่หน่วยกำจัดขยะซึ่งก็คือไตเพื่อขับออกทางปัสสาวะทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นระบบระเบียบดีใช่ไหมครับแต่จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ครับความจริงที่หลายคนอาจยังไม่รู้คือกรดยูริกในกระแสเลือดของเราประมาณ 80% มาจากพิวรีนที่ร่างกายเราสร้างขึ้นเองจากการสลายเซลล์ที่เสื่อมสภาพภายในครับส่วนอีกเพียงแค่ 20% เท่านั้นที่มาจากอาหารที่เรากินเข้าไปนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมบางคนคุมอาหารอย่างเข้มงวดตัดทุกอย่างที่คิดว่าอันตรายออกไปหมดแล้วแต่ค่าเลือดก็ยังไม่ดีขึ้นเพราะเรากำลังไปโฟกัสที่จุด 20% โดยที่ยังไม่ได้จัดการกับกลไกส่วนใหญ่ที่กระตุ้นให้ร่างกายผลิตยูริกออกมามากกว่าปกติทีนี้มาดูกันว่าทำไมสัตว์ปีกถึงกลายเป็นแพะรับบาปเบอร์หนึ่งในทางวิทยาศาสตร์สัตว์ปีกมีสารพิวรีนอยู่จริงครับแต่อยู่ในระดับปานกลางเท่านั้นไม่ได้สูงจนน่ากลัวเหมือนอาหารบางประเภทที่เราอาจกำลังกินอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำการที่เรามุ่งเป้าไปที่ไก่อย่างเดียวจึงเปรียบเสมือนการที่เราพยายามวิทน้ำออกจากเรือที่รั่วโดยการใช้ช้อนคันเล็กๆตักน้ำออกในขณะที่รูรั่วจริงๆของเรืออาจจะอยู่ตรงอื่นที่ใหญ่กว่านั้นมากคำถามที่น่าสนใจก็คือแล้วอะไรล่ะที่เป็นตัวกระตุ้นให้โรงงานในตับผลิตยูริกออกมาอย่างบ้าคลั่งทั้งที่บางอย่างไม่มีพิวรีนอยู่เลยสักนิดเดียวลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าระบบกำจัดขยะหรือไตของเราทำงานหนักหรือมีสารบางอย่างไปขวางประตูระบายขยะเอาไว้ต่อให้ผลิตยูริกออกมาเท่าเดิมแต่มันระบายออกไม่ได้ยูริกเหล่านั้นก็จะเริ่มล้นและย้อนกลับเข้าสู่กระแสเลือดจนในที่สุดมันก็มองหาที่อยู่ใหม่ซึ่งที่มันชอบที่สุดก็คือตามข้อต่อต่างๆของร่างกายเราครับมันจะไปสะสมจนกลายเป็นผลึกรูปร่างคล้ายเข็มจิ๋วที่แหลมคมลองคิดดูสิครับว่าถ้ามีเข็มจิ๋วนับล้านเล่มไปปักอยู่ในข้อต่อของคุณทุกครั้งที่คุณขยับตัวมันจะเจ็บปวดขนาดไหนในปัจจุบันวิทยาศาสตร์เริ่มพบว่าพฤติกรรมการกินยุคใหม่ส่งผลต่อระบบเผาผลาญในระดับที่ลึกกว่าเรื่องพิวรีนครับสารอาหารบางอย่างที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยกลับเป็นตัวการสำคัญที่ไปกดสวิตช์ให้ร่างกายสร้างยูริกเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณและในขณะเดียวกันมันก็ไปล็อกกุญแจที่ประตูระบายขยะที่ไตของเราด้วยการเลี่ยงสัตว์ปีกจึงเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งที่เรามองเห็นเหนือน้ำครับแต่สิ่งที่อยู่ใต้น้ำที่น่ากลัวกว่านั้นคือความสมดุลของระบบภายในการทำงานของฮอร์โมนและการเลือกกินอาหารที่ส่งผลต่อตับโดยตรงความลับนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณกินอะไรเข้าไปเป็นหลักแต่อยู่ที่ว่าสิ่งนั้นเข้าไปรบกวนกลไกการจัดการของเสียในร่างกายของคุณอย่างไรคุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนที่ดูสุขภาพดีออกกำลังกายสม่ำเสมอแต่พอไปตรวจเลือดกลับพบว่ามียูริกสูงหรือทำไมบางคนกินไก่ได้ปกติแต่กลับไม่เป็นอะไรเลยมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าสัตว์ปีกเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งแล้วอะไรคือฐานน้ำแข็งก้อนใหญ่ที่ซ่อนอยู่ใต้น้
และคอยผลักดันให้ระดับกรดยูริกในเลือดของเราพุ่งสูงไม่ยอมลงสักทีคำตอบนี้อาจทำให้หลายคนประหลาดใจครับเพราะมันไม่ใช่เนื้อสัตว์แต่มันคือสิ่งที่ให้รสชาติความหวานที่อยู่รอบตัวเราอย่างน้ำตาลโดยเฉพาะน้ำตาลที่มีชื่อว่าฟรุกโตสครับทำไมน้ำตาลถึงมาเกี่ยวอะไรกับกรดยูริกได้ทั้งที่มันไม่มีพิวรีนเลยแม้แต่นิดเดียวนี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์ร่างมนุษย์มีความน่าสนใจมากครับปกติเวลาเรากินแป้งหรือน้ำตาลทั่วไปร่างกายจะเปลี่ยนเป็นกลูโคสเพื่อให้เซลล์ทั่วร่างกายดึงไปใช้เป็นพลังงานได้ทันทีแต่เจ้าฟรุกโตสเนี่ยแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับมันเหมือนพนักงานที่เรื่องมากเพราะมีแค่ตับเพียงแห่งเดียวเท่านั้นในร่างกายที่สามารถจัดการกับมันได้ลองนึกภาพตามนะครับเมื่อคุณดื่มน้ำหวานเข้าไป1 แก้วน้ำตาลฟรุกโตสปริมาณมหาศาลจะพุ่งตรงไปที่ตับทันทีตับต้องรีบทำงานอย่างหนักเพื่อเปลี่ยนฟรุกโตสเหล่านี้ให้กลายเป็นพลังงานหรือเก็บสะสมเป็นไขมันในกระบวนการที่เร่งรีบนี้ตับต้องใช้เงินลงทุนที่ชื่อว่า ATP ซึ่งเป็นสกุลเงินพลังงานของเซลล์ในปริมาณที่สูงและเร็วมากความเร็วที่ตับพยายามจัดการกับฟรุกโตสเปรียบเสมือนการเดินเครื่องจักรในโรงงานเกินกำลังจนเกิดเป็นของเสียที่หลุดรอดออกมาจากขบวนการผลิตซึ่งของเสียตัวนั้นก็คือกรดยูริกนั่นเองครับยิ่งคุณเติมฟรุกโตสเข้าไปมากเท่าไหร่โรงงานที่ตับก็จะยิ่งผลิตกรดยูริกออกมาเป็นผลพลอยได้มากขึ้นเท่านั้นนี่คือเส้นทางลัดที่ทำให้คนที่กินหวานจัดๆมียูริกสูงได้แม้จะไม่แตะต้องเนื้อสัตว์เลยที่น่ากลัวกว่านั้นคือฟรุกโตสในยุคปัจจุบันมักมาในคราบของไฮฟรุกโตสคอร์นไซรัปหรือน้ำเชื่อมจากข้าวโพดที่ซ่อนอยู่ในแทบทุกอย่างตั้งแต่ซอสปรุงรสขนมปังไปจนถึงเครื่องดื่มชงเย็นๆการได้รับสารนี้ต่อเนื่องก็เหมือนเราไปกดปุ่มสั่งผลิตยูริกในร่างกายทิ้งไว้ตลอดเวลาโดยไม่รู้ตัวแต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดครับเพราะมันนอกจากจะสั่งให้ตับผลิตยูริกเพิ่มขึ้นแล้วมันยังส่งผลกระทบต่อระบบระบายของเสียที่ไตด้วยเมื่อเรากินน้ำตาลเยอะบ่อยๆจนเกิดภาวะดื้ออินซูลินเจ้าอินซูลินที่ค้างอยู่ในเลือดสูงๆจะไปส่งสัญญาณที่ไตว่าอย่าเพิ่งปล่อยกรดยูริกออกไปนะให้ดึงมันกลับเข้ากระแสเลือดไปก่อนผลคือฝั่งหนึ่งตับก็ผลิตเพิ่มแต่อีกฝั่งไตที่เป็นประตูระบายน้ำกลับถูกสั่งให้ปิดประตูและดึงของเสียกลับเข้ามาใหม่ยูริกในเลือดจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากสะสมสูงขึ้นจนกลายเป็นผลึกแหลมคมไปทิ่มแทงตามข้อต่อครับความรู้นี้เปลี่ยนความเข้าใจเรื่องยูริกสูงไปอย่างสิ้นเชิงครับเพราะมันบอกเราว่าศัตรูที่แท้จริงอาจไม่ใช่แค่ไก่บนจานแต่คือน้ำหวานในแก้วหลายคนพยายามเลี่ยงสัตว์ปีกแทบตายแต่สุดท้ายกลับไปเติมความหวานเข้าร่างกายเพื่อคลายเครียดซึ่งนั่นเป็นการเติมเชื้อเพลิงให้ยูริกพุ่งสูงยิ่งกว่าเดิมนอกจากน้ำตาลแล้วยังมีอีกหนึ่งนั่นคือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ครับแอลกอฮอล์ไม่ได้มีแค่พิวรีนสูงในตัวมันเองอย่างเช่นเบียร์แต่มันยังมีกลไกการย่อยสลายที่ทำให้ร่างกายสร้างกรดแลคติกขึ้นมาซึ่งกรดตัวนี้จะไปแย่งคิวการขับออกที่ไตทำให้ยูริกถูกกักไว้ในร่างกายยาวนานขึ้นไปอีกลองพิจารณาดูนะครับว่าในชีวิตประจำวันของคุณมีสิ่งไหนบ้างที่คุณเคยคิดว่ามันปลอดภัยเพียงเพราะมันไม่ใช่เนื้อสัตว์แต่มันอาจจะเป็นตัวการหลัดที่กำลังแอบสร้างผลึกเข็มจิ๋วเข้าไปฝังอยู่ในข้อต่อของคุณโดยไม่รู้ตัวคุณเคยสังเกตไหมครับว่าหลังจากมื้ออาหารที่มีน้ำหวานหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพียงไม่กี่ชั่วโมงทำไมคุณถึงเริ่มรู้สึกอุ่นๆหรือเสียวแปลบขึ้นมาที่บริเวณข้อเท้าทั้งที่มื้อนั้นอาจจะไม่มีเมนูไก่เลยสักชิ้นมาถึงตอนที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนรอคอยครับหลังจากที่เราไขรหัสแล้วว่าทั้งพิวรีนในร่างกายและน้ำตาลฟรุกโตสมีส่วนสำคัญอย่างไรทีนี้เราจะมาเจาะลึกถึง5รายการอาหารที่ผมอยากให้คุณพิจารณาหยุดหรือลดละเลิกทันทีหากคุณกำลังเผชิญกับปัญหายูริกสูงเพราะสิ่งเหล่านี้คือตัวจุดชนวนชั้นดีที่จะทำให้ร่างกายของคุณกลายเป็นสนามรบของผลึกยูริกครับอย่างแรกที่ต้องยกให้เป็นอันดับหนึ่งคือเครื่องดื่มรสหวานที่มีส่วนผสมของน้ำเชื่อมข้าวโพดหรือไฮฟรุกโตสคอร์นไซรัปครับไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมชาเขียวรสหวานกาแฟปรุงสำเร็จหรือแม้น้ำผลไม้สกัดแยกกากสิ่งเหล่านี้คือฟืนกองใหญ่ที่โยนเข้าใส่ตับโดยตรงแม้ฟรุกโตสจะไม่มีพิวรีนแต่มันกระตุ้นให้ตับสร้างยูริกแบบติดเทอร์โบแถมยังทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินที่ไปสั่งให้ไตหยุดการขับยูริกทิ้งอีกด้วย
การดื่มน้ำหวานพวกนี้เพียงวันละ 1-2 แก้วอาจส่งผลเสียมากกว่าการกินไก่ทั้งจานเสียอีกครับอย่างที่ 2 คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเฉพาะเบียร์ครับหลายคนอาจคิดว่าดื่มเหล้าสีหรือไวน์อาจจะรอดแต่สำหรับคนมียูริกสูงเบียร์คือคอมโบมรณะครับเพราะในเบียร์มีสารกัวโนซีนซึ่งเป็นพิวรีนที่ร่างกายดูดซึมได้ง่ายมากแถมแอลกอฮอล์ยังถูกเปลี่ยนเป็นกรดแลคติกที่ไปแย่งคิวการขับของเสียที่ไตทำให้กรดยูริกถูกกักไว้ในร่างกายยาวนานขึ้นอีกการดื่มเบียร์จึงเท่ากับเป็นการเติมเชื้อไฟและปิดประตูระบายน้ำไปพร้อมๆกันครับอย่างที่ 3 คือเครื่องในสัตว์ทุกชนิดครับไม่ว่าจะเป็นตับไตหรือไส้ลวกหากจำได้ว่าพิวรีนคือส่วนประกอบของ DNA เครื่องในคืออวัยวะที่มีเซลล์หนาแน่นที่สุดจึงเป็นแหล่งรวมพิวรีนเข้มข้นมหาศาลยิ่งกว่าเนื้อแดงหรือเนื้อไก่หลายเท่าตัวการกินเครื่องในเพียงไม่กี่คำร่างกายจะได้รับพิวรีนสูงจนตับผลิตยูริกออกมาเกินกว่าที่ไตจะรับไหวในทันทีครับอย่างที่ 4 คืออาหารทะเลบางชนิดครับตรงนี้ต้องระวังเพราะหลายคนคิดว่ากินปลาแล้วจะปลอดภัยแต่ปลาบางชนิดอย่างปลาซาร์ดีนปลาแมคเคอเรลหรือพวกหอยแมลงภู่และกุ้งมีพิวรีนสูงติดอันดับต้นๆเลยครับหลายคนเลี่ยงไก่แล้วหันไปกินอาหารทะเลเหล่านี้แทนผลปรากฏว่ายูริกกลับพุ่งสูงขึ้นกว่าเดิมดังนั้นถ้าจะกินปลาควรเลือกเป็นปลาเนื้อขาวที่มีพิวรีนต่ำจะปลอดภัยกว่ามากครับสุดท้ายที่หลายคนมักมองข้ามคืออาหารแปรรูปและไขมันทรานส์ครับอาหารประเภทไส้กรอกแฮมหรือขนมขบเคี้ยวที่มีรสเค็มและมันจัดมักมีโซเดียมสูงซึ่งส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของไตนอกจากนี้ไขมันที่ไม่ดีเหล่านี้ยังไปกระตุ้นการอักเสบในระดับเซลล์เมื่อเซลล์อักเสบและตายเร็วขึ้นพิวรีนก็จะถูกปล่อยออกมาเปลี่ยนเป็นยูริกมากขึ้นเป็นวงจรที่ทำให้ระดับยูริกในเลือดไม่เคยคงที่เลยสักทีครับทั้ง 5 สิ่งนี้คือตัวการสำคัญที่ทำงานร่วมกันเพื่อทำลายสุขภาพข้อต่อของคุณครับการเข้าใจตัวกระตุ้นที่แท้จริงจะช่วยให้เราไม่ต้องไปเดินหลงทางกับการจำกัดแค่อาหารเพียงอย่างเดียวแต่เป็นการปรับสมดุลพฤติกรรมการกินในภาพรวมเพื่อให้ร่างกายกลับมามีกลไกการจัดการของเสียที่ปกติอีกครั้งครับอย่างไรก็ตามร่างกายแต่ละคนมีการตอบสนองไม่เหมือนกันสิ่งสำคัญคือการสังเกตสัญญาณที่ร่างกายพยายามสื่อสารกับเราครับคุณลองสังเกตดูไหมครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอาหารชนิดไหนใน5รายการนี้ที่คุณรับประทานบ่อยที่สุดแล้วหลังจากมื้อนั้นคุณรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงหรืออาการเสียวแปลบตามข้อต่อบ้างหรือเปล่าครับในตอนสุดท้ายนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญที่สุดนั่นคือการซ่อมแซมและฟื้นฟูระบบจัดการของเสียในร่างกายครับเพราะการรู้ว่าต้องหยุดกินอะไรเป็นเพียงครึ่งทางของการแก้ปัญหาแต่การทำให้ระบบระบายของเสียกลับมาทำงานได้ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมคือกุญแจที่จะทำให้คุณไม่ต้องคอยระแวงเรื่องอาการปวดข้อไปตลอดชีวิตครับถ้าเปรียบเทียบร่างกายเป็นบ้านที่มีของเสียล้นการหยุดนำขยะเข้าบ้านช่วยได้ระดับหนึ่งครับแต่ถ้าท่อระบายน้ำหลักยังตันอยู่บ้านก็ยังไม่สะอาดอยู่ดีซึ่งท่อระบายน้ำหลักของกรดยูริกก็คือไตของเราครับและตัวแปรสำคัญที่เป็นทูตถือลูกกุญแจเปิดปิดท่อนี้ก็คือฮอร์โมนอินซูลินนั่นเองหัวใจสำคัญของการลดกรดยูริกในระยะยาวที่หลายคนมองข้ามคือการบริหารจัดการระดับอินซูลินให้คงที่ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีภาวะดื้ออินซูลินหรือมีอินซูลินในเลือดสูงตลอดเวลาไตจะได้รับคำสั่งให้กักเก็บกรดยูริกเอาไว้ทันทีดังนั้นวิธีแก้ที่ได้ผลดีคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้ร่างกายกลับมาไวต่ออินซูลินอีกครั้งเช่นการลดการกินจุกจิกการทำภาวะอดอาหารเป็นช่วงๆหรือ intermittent fasting และการเลือกกินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนแทนแป้งขัดขาวสิ่งเหล่านี้คือการปลดล็อกประตูระบายกรดยูริกที่ไตให้ทำงานได้อย่างอิสระครับแต่มีข้อควรระวังที่สำคัญมากครับสำหรับใครที่มียูริกสูงแล้วอยากลดน้ำหนักอย่าพยายามลดแบบหักโหมหรืออดอาหารรุนแรงเด็ดขาดเพราะในขณะที่ร่างกายสลายไขมันและกล้ามเนื้ออย่างรวดเร็วเซลล์ที่ถูกทำลายจะปล่อยพิวรีนออกมาในกระแสเลือดมหาศาลทำให้ระดับยูริกพุ่งสูงขึ้นฉับพลันจนเกิดอาการปวดเกากำเริบอย่างรุนแรงได้การจัดการยูริกจึงต้องค่อยเป็นค่อยไปเพื่อให้ตับและไตปรับตัวทันครับ
นอกจากเรื่องอินซูลินแล้วการดื่มน้ำสะอาดคือวิธีที่ง่ายและทรงพลังที่สุดครับน้ำคือตัวทำละลายที่ช่วยให้กรดยูริกเจือจางลงและถูกขับออกทางปัสสาวะได้ง่ายขึ้นลองนึกภาพว่าถ้าคุณมีน้ำเชื่อมข้นๆอยู่ก้นแก้วการจะเททิ้งนั้นยากมากแต่ถ้าคุณเติมน้ำจนเจือจางคุณก็จะเทมันทิ้งได้สบายๆการดื่มน้ำให้เพียงพอตลอดทั้งวันจึงเป็นเหมือนการหมุนเวียนน้ำในระบบระบายของเสียให้ไหลเลื่อนอยู่เสมอครับในส่วนของตัวช่วยจากธรรมชาติมีงานวิจัยระบุว่าวิตามินซีมีส่วนช่วยลดการดูดซึมยูริกกลับที่ไตรวมถึงผลไม้ตระกูลเบอร์รี่โดยเฉพาะเชอร์รี่ที่มีสารแอนโทไซยานินซึ่งช่วยลดการอักเสบในข้อต่อได้จริงในบางงานวิจัยแต่ต้องเป็นการกินในรูปแบบธรรมชาติไม่ใช่ในรูปแบบน้ำเชื่อมหรือเติมน้ำตาลเพิ่มเข้าไปนะครับอีกหนึ่งจุดที่ต้องใส่ใจคือเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายครับการออกกำลังกายเบาๆช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้นซึ่งส่งผลดีต่อไตแต่ต้องระวังอย่าให้ออกกำลังกายหนักจนร่างกายขาดน้ำเพราะภาวะขาดน้ำจากการเสียเหงื่อมากเกินไปจะทำให้ความเข้มข้นของยูริกในเลือดพุ่งสูงขึ้นทันทีดังนั้นควรจิบน้ำบ่อยๆทั้งก่อนและหลังออกกำลังกายเสมอครับสุดท้ายนี้ร่างกายมนุษย์ไม่ใช่แค่เครื่องจักรที่พังแล้วเปลี่ยนอะไหล่ได้ง่ายๆแต่มันคือระบบนิเวศที่เชื่อมโยงกันหมดการที่มียูริกสูงอาจเป็นสัญญาณเตือนว่าระบบเผาผลาญและการจัดการน้ำตาลของคุณต้องการการดูแลเป็นพิเศษการมองข้ามแค่สัตว์ปลีกแล้วหันมาดูแลสุขภาพภาพรวมคือการไขรหัสที่ถูกต้องที่สุดในการกลับมามีชีวิตที่เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระและไร้ความเจ็บปวดครับถ้าคุณชอบการค่อยๆไขรหัสสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายแบบเข้าใจง่ายและมีเหตุผลแบบนี้ฝากกดติดตามช่องไขรหัสร่างมนุษย์ไว้ด้วยนะครับและถ้าใครมีประสบการณ์ในการลบกรดยูริกด้วยวิธีไหนแล้วได้ผลหรืออยากให้ผมเจาะลึกเรื่องสุขภาพเรื่องไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยครับผมจะตามอ่านทุกข้อความเพื่อนำมาเล่าให้ทุกคนฟังในครั้งต่อไปครับ